ในโลกยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพคำว่าการรักษาอาจไม่ได้เริ่มต้นในวันที่เราเจ็บป่วยอีกต่อไปแต่เริ่มต้นจากความเข้าใจว่าทุกการใช้ชีวิตของเรากำลังส่งผลต่อร่างกายในทุกวันการกินการนอนการเคลื่อนไหวรวมถึงความเครียดที่เราสะสมไว้ทั้งหมดนี้เราจะพาคุณค้นพบคำตอบกับเทรนด์สุขภาพระดับโลกที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตให้กลายเป็นแนวทางการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพในศาสตร์ที่เรียกว่า Lifestyle Medicine Prima Talk จะพาคุณทำความรู้จักกับแนวคิดทางการแพทย์ที่กำลังได้รับความสนใจในระดับสากลที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีเราจะพาคุณไปดูตั้งแต่กระบวนการประเมินสุขภาพการวิเคราะห์วิถีชีวิตไปจนถึงแนวคิดที่แพทย์ทำหน้าที่เป็น Health Coach เพื่อช่วยออกแบบแผนสุขภาพที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนนะคะดูแข็งแรงแล้วก็มีพลังทั้งที่อายุเพิ่มมากขึ้นแต่บางครั้งนะคะสิ่งที่เราพบเจอนะคะในการตรวจสุขภาพผลตรวจออกมาปกติแต่ก็ยังรู้สึกว่าร่างกายของเรายังไม่สมดุลเท่าที่ควรและนี่คือ Lifestyle Medicine 101นะคะบทเรียนที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิตนะคะแล้วก็ออกแบบการดำเนินทางของชีวิตของเราบทเรียนที่จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยความร่วมมือกับโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี Wellness Partner นะคะที่จะร่วมเดินทางไปกับเราตั้งแต่วันที่เรายังไม่ป่วยจนถึงวันที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแข็งแรงในแบบของเราค่ะศูนย์ส่งเสริมสุขภาพคือพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันโดยให้ความสำคัญกับการประเมินทั้งข้อมูลทางการแพทย์และวิถีชีวิตของผู้รับบริการแนวคิดนี้สะท้อนว่าการดูแลสุขภาพที่ดีควรเริ่มต้นจากความเข้าใจในพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรียกระดับการตรวจสุขภาพให้เหนือกว่าแค่การดูแลตัวเลขในกระดาษด้วยโปรแกรม Exclusive ที่มีความละเอียดสูงครอบคลุมทุกมิติพื้นฐานไปจนถึงนวัตกรรมเชิงลึกอย่าง Fibroscan ที่สามารถวิเคราะห์สุขภาพตับถึงระดับพังผืดและไขมันสะสมได้ทันทีโดยเป็นหัตถการแบบ Non-invasive ที่ให้ความแม่นยำสูงสุดและอ่อนโยนต่อร่างกายเพราะเชื่อว่าสุขภาพตับที่แข็งแรงคือรากฐานสำคัญของชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพหรือ longevity อย่างแท้จริงเพราะแผนผังสุขภาพที่ดีนะคะเริ่มต้นจากการตรวจที่ละเอียดที่สุดนะคะและที่นี่ก็เป็นหนึ่งในคำตอบทางด้านสุขภาพที่กิ๊บเลือกและไว้วางใจค่ะยินดีต้อนรับสู่ Prima Talk รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมสำรวจแนวคิดใหม่ๆของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันดิฉันสุธิดา กาญจนะกันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงพิรยาใจดีเจริญแพทย์ผู้ให้คำปรึกษาด้านเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสาธารณสุขศาสตร์จากศูนย์ส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีที่จะมาร่วมแบ่งปันความรู้แนวคิดเกี่ยวกับ Lifestyle Medicine หรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตศาสตร์ทางการแพทย์ที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพผ่านการปรับสมดุลของวิถีชีวิตในทุกมิติหลากหลายคำถามที่คุณอยากรู้ที่นี่มีคำตอบเพราะการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มต้นจากเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดเพียงอย่างเดียวแต่เริ่มต้นจากการเข้าใจวิถีชีวิตของแต่ละคนอย่างแท้จริงที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีทุกรายละเอียดตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณก้าวเข้ามาถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความผ่อนคลายและความเป็นส่วนตัวเพื่อให้การซักประวัติและข้อมูลไลฟ์สไตล์ของคุณกลายเป็นกุญแจสำคัญที่คุณหมอจะใช้ร่วมออกแบบแผนที่สุขภาพไปพร้อมกับคุณสวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะกิ๊บอยู่กับคุณหมอทิพย์นะคะแห่งโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะคะหลากหลายคำถามวันนี้นะต้องขออนุญาตเรียนปรึกษาคุณหมอยินดีค่ะคุณหมอคะ
ตอนนี้นะคะถ้าเกิดกิ๊บอยากจะมีอายุยืนนะเป็น100 ปีโดยที่ยังคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ยังมีความสวยงามอยู่แบบนี้เป็นจริงไหมคะมีโอกาสนะคะค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าเราหยิบมือถือขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะเห็นค่ะหลังๆแม้กระทั่งดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านค่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆหลายๆท่านเริ่มจะมีอายุแต่ภายนอกของท่านดูอ่อนกว่าเยาว์เยอะมากเลยเนาะเอาจริงๆค่ะตอนนี้คนไทยเราเนี่ยเริ่มที่จะมีอายุยืนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆการเรียนรู้ต่างๆมากมายที่จะทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะมีอายุที่ยืนขึ้นอย่างมีคุณภาพค่ะตอนนี้นะคะหลายคนคงได้ยินคำว่า longevity นะคะคุณหมอพอจะขยายความศัพท์คำนี้ให้กับพวกเราได้เข้าใจนิดนึงไหมคะตอนนี้นะคะในวงการเรื่องของ longevity เราจะได้ยินคำว่า health span แล้วก็เรื่องของ life span ถ้าตอนสมัยก่อนเนี้ยค่ะเราจะอวยพรผู้ใหญ่ขอให้ท่านคุณผู้หญิงมีอายุยืนหมื่นปีซึ่งคำว่าหมื่นปีนั่นนะคะคือเรื่องของคำว่า life span เช่นกันค่ะเหมือนกับถ้าร่างกายหรือชีวิตของเราเป็นรถค่ะรถคันนี้เราสามารถที่จะขับอยู่จนใช้ชีวิตประมาณสัก10 ปีเมื่อนั้นเนี่ยที่รถเริ่มที่จะเสื่อมผุพังแล้วเราก็เปลี่ยนคันใหม่อันนั้นคือคำว่า life span แต่ระยะเวลาที่รถคันนี้ค่ะยังขับได้ดีวิ่งได้ดีไม่เคยมีปัญหาพาเราไปเที่ยวได้ถึงที่หมายเนี่ยจนกระทั่ง8 ปีแปลว่ารถคันนี้ค่ะมี health span ถึง8 ปีอันนี้สำคัญเอาจริงๆค่ะคนไทยเราที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มที่จะมีการเจ็บป่วยมากขึ้นตั้งแต่ตอนอายุ60 ปีแต่ในขณะที่อายุไขจริงๆของเราเริ่มมากขึ้นสมมุติว่าอายุไขของเราอยู่ที่ประมาณ100 ปีแต่ถ้าเราเริ่มเจ็บป่วยตั้งแต่อายุ60 ปีแปลว่าเราจะต้องทนต่อการเจ็บป่วยต้องอยู่ในภาวะติดเตียงจะต้องทานยาจะต้องหาหมอถึงอีก40 ปีก็เลยเป็นที่มาของวงการแพทย์ที่เราอยากจะพยายามขยาย health span คือช่วงเวลาที่ผู้รับบริการของเราท่านมีอายุที่ยืนยาวที่สุดโดยที่ท่านปราศจากโรคท่านมีสุขภาพแข็งแรงลองคิดดูค่ะคุณกิฟต์ถ้าเราอายุสัก80แต่เรายังสามารถมีความจำที่ดีหมอเชื่อว่าหลายๆท่านค่ะมีความทรงจำอย่างน้อยๆเนี่ยในคุณผู้หญิงที่มีลูกเล็กๆในมือถือของคุณกิฟต์มีรูปของอะไรเยอะที่สุดคะรูปลูกค่ะรูปจะดีกว่าไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเราอายุ80 ปีหรือเราอายุ90 ปีแล้วเรายังมองเห็นเรายังจำได้ว่าเนี่ยนี่คือรูปลูกของเรานะลูกเรากำลังน่ารักเลยหรือถ้าเราเลื่อนไปเราเห็นความสำเร็จที่เราเคยสั่งสมมาใช่ไหมคะหรือถ้าเราอายุ90 ปีแต่เรายังสามารถที่จะไปเที่ยวเดินเที่ยวกำแพงเมืองจีนได้หรือถ้าเราอายุ90 ปีเรายังมองเห็นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แว่นที่สำคัญค่ะเรื่องของการกินจะดีกว่าไหมถ้าเราอายุ90 ปีแล้วเรายังสามารถทานได้อร่อยฟันเรายังอยู่ครบอันนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่สมิติเวชชลบุรีอยากที่จะส่งเสริมให้กับผู้รับบริการของเราทุกท่านโอ้โหฟังแล้วยอดเยี่ยมนะคะรู้สึกประทับใจมากๆรู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วก็มีความหวังนะเป้าของกิฟเนี่ยอยากจะไปให้ได้ถึง100 ปีเลยค่ะดีค่ะแล้วในประเทศไทยในปัจจุบันนะคะเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะในส่วนของ health span ตรงนี้คุณหมอคิดว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรคะในสังคมผู้สูงอายุค่ะถ้าเกิดเรายังไม่ได้ทำอะไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มโรคเรื้อรังเอาจริงๆเราสามารถที่จะชะลอหรือลดการเกิดโรคเรื้อรังได้โดยการใช้หลักเรื่องของ lifestyle medicine ว้าวค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะตรงนี้นะคะทำให้กิ๊บได้มองเห็นภาพนะคะจะเป็นสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความหวังแล้วเราก็อยากจะให้ความหวังนี้นะคะเป็นจริงกับทุกคนต่อไปค่ะโดยปกตินะคะเวลาที่เราตรวจสุขภาพนะคะเราก็จะได้ผลเลือดผลเอ็กซเรย์ผลอัลตราซาวด์ตรงนี้เรามองว่า
เป็นสิ่งสำคัญแล้วแต่จริงๆแล้วนะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือเรียกว่าไลฟ์สไตล์นี้มีความสำคัญไหมคะคุณหมอเอาจริงๆในศาสตร์ปัจจุบันค่ะเรามองคนไข้เป็นแบบองค์รวมมากขึ้นเราไม่ได้มองแค่ผลเลือดของเขาเราไม่ได้มองแค่ผลเอ็กซเรย์ของเขาเอาจริงๆเนี่ยเราอยากจะมองเขาให้ลึกลงไปอีกปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่าการที่คนคนนึงจะป่วยเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆปัจจัยอันนึงท่านอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของระดับยีนบางท่านมีความไวต่อการเกิดโรคบางท่านมียีนบางอย่างที่ซ่อนอยู่นั่นคือ1ปัจจัยแรกปัจจัยที่2คือพฤติกรรมคือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการนอนการออกกำลังกายแม้กระทั่งเรื่องของอารมณ์ในบางทีเนี่ยเราอาจจะเชื่อเรื่องของอุจจาระด้วยซ้ำบางทีอุจจาระก็บอกโรคได้ด้วยนะคะใช่ยกตัวอย่างเช่นถ้ากรณีที่หลายๆท่านมีความเครียดสะสมมีอารมณ์ที่จะต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลารวมถึงการพักผ่อนน้อยก็จะส่งผลถึงความสมดุลของฮอร์โมนของร่างกายโอ้โหคุณหมอกำลังจะบอกกิ๊บว่าไม่เฉพาะแค่ผลจากการตรวจสุขภาพโดยปกติจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตรวมไปถึงพฤติกรรมอารมณ์ต่างๆนับว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราจะนำมาพิจารณาในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะเอาจริงๆเนี่ยรากของปัญหานี่หรือสาเหตุจริงๆมันมาจากปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้แหละคือกิ๊บมองว่าเป็นการลึกแล้วก็มองครบทุกองศาจริงๆในการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเนอะเพราะว่าเป้าหมายอันสูงสุดของพวกเราก็คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะนั่นเท่ากับว่าที่นี่นะคะไม่ได้พิจารณาหรือว่าจบที่กระดาษที่เป็นผลตรวจแค่ใบเดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนมุมมองของการที่มาโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าจะต้องมาเพื่อรักษาอีกต่อไปเรามีความเชื่อว่าคุณหมอที่เก่งที่สุดที่รู้จักคนไข้ของเราที่สุดก็คือตัวคนไข้ของเรานั่นเองหมออยากจะ transform ตัวเองเป็นเพียง health coaching เป็นผู้ช่วยผู้ที่คอยแนะนำคอยมอนิเตอร์แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนในการเส้นทางดูแลการสุขภาพใน health journey ในครั้งนี้แล้วเราก็หวังว่าคุณหมอที่เป็นเจ้าของร่างกายอันนั้นเนี่ยจะมีความรู้จักร่างกายของตัวเองรู้วิธีในการถนอมเขารู้วิธีในการที่จะรักเขาเราเชื่อว่าอันนี้จะเป็นวิถีทางที่ยั่งยืนที่สุดค่ะโอ้โหตอบได้ประทับใจกิ๊บมากๆนะคะคุณหมอทำให้เราได้เรียนรู้อยู่สิ่งหนึ่งว่าจริงๆแล้วแพทย์ที่ดีที่สุดก็คือร่างกายของตัวเราเองนะคะโดยแพทย์ที่เป็นแพทย์จริงๆนะคะก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการแนะนำเพื่อให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปนั่นเองค่ะคุณหมอคะจากการตรวจสุขภาพ17รายการนะคะในโปรแกรม Exclusive นะคะตรงนี้สามารถช่วยให้คุณหมอนะคะได้ออกแบบทางด้านสุขภาพนะคะไลฟ์สไตล์เมดิซินตรงนี้ได้อย่างไรนะคะวันนี้ค่ะรายการตรวจของคุณกิฟต์ค่ะก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการตรวจเรื่องของระบบเผาผลาญเรื่องของฮอร์โมนต่างๆอินซูลินเรื่องของระดับวิตามินในร่างกายรวมถึงความสามารถในการขับในการกรองของเสียออกจากร่างกายทั้งหมดนี้ค่ะจะพอบอกได้เบื้องต้นแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้สุขภาพของคุณกิฟต์เนี่ยอยู่ในระดับไหนเอาจริงๆอะค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีData เราได้ดูแลใครสักคนหนึ่งอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะทำให้เราเนี่ยมี Data พอสามารถที่จะประมวลผลเราสามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่าในอนาคตเนี่ยท่านเหล่านี้มีความเสี่ยงต่อโรคใดบ้างเราจะสามารถแนะนำในเรื่องของการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ท่านเกิดโรคร้ายแรงในอนาคตได้ด้วยยิ่งถ้าเรามี Data ของผู้รับบริการมากพอเราจะสามารถวาง longevity blueprint ให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยค่ะค่ะนั่นเท่ากับว่าคำว่าตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับทุกคนถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านตรวจสุขภาพอย่างน้อยๆคือตอนนี้ใครๆก็พูดถึงคำว่าหันมารักตัวเองน้องหันมารักตัวเองอยากจะให้ทุกท่านค่ะให้เวลากับตัวเอง
ฟังเสียงร่างกายตัวเอง ว่า ว่าตอนนี้ร่างกายของเรากำลังส่งสัญญาณบอกอะไรเราบ้างหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น เริ่มรู้สึกสมองไม่โล่งแล้วนะ ค่ะ เริ่มรู้สึกปวดหัวมึนๆอื่นๆหรือเริ่มรู้สึกว่าอาหารไม่ค่อยย่อย ค่ะ รู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อ ค่ะ หรือบางท่านมีปัญหาเรื่องของผื่นคันเล็ก ค่ะ ๆน้อยๆที่ยังไม่ทราบสาเหตุ ค่ะ หรือเริ่มมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นเอาจริงๆเหล่านี้เป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่ร่างกายเขาเริ่มกระซิบบอกเราแล้ว ค่ะ ว่าให้เราพักบ้าง แล้วเริ่มไปมองหาบ้างนะ ว่าเราเริ่มมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่ฉายภาพตรงนี้นะคะ ให้กิฟได้เข้าใจอย่างชัดเจนกิฟเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าเรานะคะเข้าใจแล้วก็รู้จักร่างกายของเราดีเพียงพอเนอะจะสามารถทำให้เราเนี่ยออกแบบคุณภาพชีวิตของเราได้ต่อไปค่ะ หลายคนนะคะกลัวการตรวจสุขภาพมากๆ เพราะว่ากลัวการตรวจแล้วเจอ ตรงนี้คุณหมอมีมุมมองอย่างไรนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะกลัวการตรวจสุขภาพ เพราะกลัวว่าตรวจแล้วจะเจอโรคนั้นเจอโรคนี้ ค่ะ แล้วกลัวว่าจะต้องเป็นตรวจแล้วเจอระยะสุดท้าย เอาจริงๆอยากให้ลองปรับมุมมอง ค่ะ ปรับแนวคิดค่ะ อย่างน้อยๆถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่เริ่มต้น ค่ะ ถูกไหมคะโอกาสที่จะรักษาหายสูงมากๆนะคะ อันนี้ทัชใจมาก แล้วเอาจริงๆอ่ะถ้าค่าใช้จ่ายถ้าในมุมมองของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการตรวจสุขภาพเพียงเท่านี้ ค่ะ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องมานั่งรักษา คุณค่าหรือมูลค่าที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมหาศาลต่างกัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลงทุนกับการตรวจสุขภาพ ดีกว่าเอาเงินนั้นค่ะ มาจ่ายค่ารักษาค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะกิฟสามารถสรุปได้อย่างนี้ไหมคะคุณหมอว่าจริงๆแล้วการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา คุณหมอคะโดยปกติเวลาที่เรามาโรงพยาบาลเรามักจะมาเมื่อป่วยนะคะทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเปลี่ยนไป มีนิยามคำใหม่ค่ะที่ชื่อว่า lifestyle medicine นิยามนี้เป็นอย่างไรคะ ก็ปัจจุบันค่ะก็จะมีศาสตร์ใหม่ ค่ะ เรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิต ค่ะ เราเชื่อว่าเป็นการบูรณาการพฤติกรรม เน้น ค่ะ เรื่องของการปรับพฤติกรรมของคนไข้ เพื่อที่จะช่วยให้โรคต่างๆ ลดความรุนแรงของโรคเรื้อรัง ไม่ว่า ค่ะ จะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจต่างๆค่ะ เน้นการปรับวิถีชีวิต เน้นการใช้ชีวิตเป็นหลักก่อน ค่ะโอ้โหเห็นภาพเลยคีย์เวิร์ดนี้มีความสำคัญ เพราะว่าคีย์เวิร์ดนี้ทำให้เราฟังเสียงร่างกายตัวเอง สู่การดีไซน์คุณภาพชีวิตนะของเราได้ต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ากรณีคุณกิฟต์มาตรวจสุขภาพ ค่ะ นะแล้วผลตรวจในวันนี้ค่ะ พบว่าค่าน้ำตาลเริ่มเกินนิดนึงค่าระดับไขมันในเลือดเริ่มเกินเกินจากค่าปกติเล็กน้อย ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นต้องกินยา ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรค อันนี้ล่ะค่ะตัวเวชศาสตร์วิถีชีวิต หรือเรื่องของไลฟ์สไตล์เมดิซีนเนี่ยจะเข้ามาช่วยละ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะไม่อยากให้คนไข้ของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ความเป็นโรค ค่ะ ทำยังไงให้เขาดึงเขากลับเข้ามาอยู่ในโซนปกติที่มีสมรรถภาพที่แข็งแรงที่สุด อันนี้ค่ะเราจะนำหลักของไลฟ์สไตล์เมดิซีนมาใช้ เช่นกันค่ะสำหรับท่านที่เป็นโรคเรื้อรังแล้ว ค่ะ นอกเหนือจากการทานยา เอาจริงๆ เนี่ย เราจะมีการนำหลักไลฟ์สไตล์เมดิซีนเข้ามาผสมผสานกับคุณหมอแผนปัจจุบัน ค่ะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะช่วยให้ลูกค้าของเราท่านสามารถที่จะลดการใช้ยาลง ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะนำหลักวิถีชีวิตเนี่ยค่ะ มาช่วยในการที่จะดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ลดการทานยาลงนั่นเอง ค่ะ การที่จะมีสุขภาพแข็งแรง จริงๆ แล้วไม่ใช่สิ่งที่ยาก แต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องลงทุนกับตัวเองต่อไปค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วการมีชีวิตที่ยืนยาวอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่การมีชีวิตที่ยังมีคุณภาพในทุกปี นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า และวันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 6 เสาหลักสำคัญ ที่จะช่วยให้ Health Span ของเรายาวนานขึ้นอย่างยั่งยืน เรา
เมื่อเรารักตัวเองเราจะต้องรักสุขภาพของเราด้วยนะคะคำว่า Lifestyle Medicine นะคะจริงๆแล้วก็มี6 เสาหลักที่สำคัญซึ่งวันนี้กิ๊บอยากจะขอมุมมองจากทางคุณหมอนะคะเพื่อให้เราดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ หลักแรกนะคะในเรื่องของอาหารตามหลัก Lifestyle Medicine เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าเราควรจะต้องทานยังไงตอนนี้ค่ะหลายๆท่านคงจะได้ยินเรื่องของ Ultra Processed Food หลักของเขาก็คือทานอาหารที่ปรุงให้น้อยคือหน้าตาแบบไหนเนี่ยพยายามทานอาหารที่ไม่ได้ต้องผ่านการปรุงมากยกตัวอย่างเช่นก็เป็นผักสลัดที่แต่ว่าตัวที่เราจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่แปรรูปแล้วเราจำหน้าเขาไม่ได้แล้วว่าอันเนี้ยมันทำมาจากอะไรอันนี้สำคัญยกตัวอย่างเช่นอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานๆอันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Ultra Processed Food นอกจากนี้คือเรื่องของวิธีการกินค่ะแล้วก็เลือกที่จะพยายามที่จะเป็น low calorie low calorie เนี่ยเราเชื่อว่าจะช่วยการทำงานของไมโตคอนเดรียให้ดีขึ้นได้นะคะนอกจากนี้คือการทานในปริมาณที่พอเหมาะในบางทฤษฎีในบางตำราเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ทานแค่พอดีถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่าอิ่มแล้วก็ค่อยหยุดเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ถูกใจสายบุฟเฟ่ได้ เรียกได้ว่าอาจย้อนแย้งแล้วก็เสียใจกันเลยสำหรับสายบุฟเฟ่นะแต่ถึงเวลาเขาก็จะต้องดูแลตัวเองถูกไหมคะใช่ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องของสุขภาพจริงๆเนี่ยเราจะเน้นกินแค่พออิ่มแล้วก็หยุดนะคะเสาที่2ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเอาจริงๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้ของเราเนี่ยได้มีเวลาในการออกกำลังกายเราเน้นทั้งในเรื่องของเวทเทรนนิ่งแล้วก็เรื่องของคาร์ดิโอค่ะอย่างน้อยๆคือสัปดาห์ละ150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะคุณหมอคะเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงคำว่าเวทเทรนนิ่งเนาะเวทเทรนนิ่งจำเป็นอย่างไรคะเอาจริงๆตอนนี้ถ้าเราในวัยที่หลัก3ขึ้นไปเนี่ยค่ะเราจะเริ่มมีภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อสลายมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยากที่จะ100 ปีแล้วยังเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกเหนือจากกระดูกที่แข็งแรงแล้วเรายังจะต้องมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะพอที่จะสามารถให้เราเดินได้อย่างมั่นคงปกติแล้วเนี่ยพออายุมากขึ้นค่ะมันชักจะสวนทางเพราะอะไรอายุเริ่มมากขึ้นแต่มวลกล้ามเนื้อเราเริ่มกลับลดลงตัวเวทเทรนนิ่งเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเมนเทนรักษาสร้างกล้ามเนื้อเอาไว้เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะทันต่อการที่จะเสื่อมสลายเราเชื่อมั่นว่าในวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆเอาจริงๆปัจจุบันเนี้ยนอกจากการเก็บเงินแล้วการเก็บสุขภาพแล้วการสะสมกล้ามเนื้อนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญเป็นต้นทุนชีวิตเราถูกต้องเพราะนั้นถ้าเรายิ่งเริ่มได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะมีต้นทุนของกล้ามเนื้อที่มากเท่านั้นค่ะแล้วคาร์ดิโอล่ะคะมีส่วนสำคัญต่อการดูแลสุขภาพอย่างไรคะคาร์ดิโอจะช่วยในเรื่องของระบบหัวใจระบบเรื่องของการไหลเวียนเลือดเอาจริงๆพออายุเราเริ่มมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการหายใจในการไอในการขับของเสียเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็จะลดลงถ้าเกิดเราได้มีการฝึกเขาเพิ่มความแข็งแรงให้กับเขาเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงเสาต่อไปก็เรื่องของเอนกายทุกวันนี้คุณกิฟต์นอนหลับอย่างมีคุณภาพไหมคะต้องยอมรับว่ามีคุณภาพเป็นบางวันก็หลับไม่มีคุณภาพเพราะว่าบางครั้งจะรู้สึกว่าตัวเองขาด deep sleep เหมือนกันค่ะเอาจริงๆตอนนี้ถ้าเราถามหลายๆท่านค่ะสุขภาพท่านอาจจะแข็งแรงมากๆนะแต่พอถามเจาะลึกลงไปจริงๆปัญหาเรื่องของการนอนหลับเป็นปัญหาที่พบเจอได้บ่อยมากบางท่านจะมีปัญหาว่านอนเร็วแต่ก็ตื่นเร็วเช่นกันเข้านอนดีนะแต่ก็ตื่นเร็วตื่นมาเที่ยงคืนตี 1แล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อกว่าจะหลับก็ตี 3แล้วก็ไปตื่นอีกที10 โมงเช้าแต่ในขณะที่10 โมงเช้าเราต้องออกไปทำงานออกไปเรียนก็จะเกิดปัญหาง่วงระหว่างวันเอาจริงๆเรื่องของการนอนเนี่ยมันส่งผลจริงๆมากๆเลยค่ะเนี่ยคือเราก็จะมีการโฟกัสในเรื่องของคุณภาพในการนอนเอาจริงๆถ้าให้เลือกระหว่าง6 เสาหลักทุกๆเสาหลักเนี่ยเสาหลักที่ทำง่ายที่สุดแล้วส่งผลกับทุกๆเสาหลักเลยคือเรื่องของการนอนอย่างมีคุณภาพถูกไหมคะเพราะว่าการนอนเนี่ยมันเป็นเวลาเดียวที่เราได้
ซ่อมแซมตัวเราเอง ใช่ค่ะ เราใช้ร่างกายอันนี้มาตลอดทั้งวัน เราเครียดเรารับสารเคมีเราโน่นแล้วนี่ตลอดทั้งวัน เวลากลางคืนก็เหมือนกับเรามีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาดสมองทำความสะอาดร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆเรื่องของการนอนเนี่ยสำคัญกว่าที่คิด ค่ะคุณหมอพอจะแชร์ทริคการนอนหลับอย่างมีคุณภาพให้กับพวกเราได้ไหมคะ เอาง่ายๆขั้นแรกง่ายๆเลยนะคะเราต้องกลับมาถามตัวเราเองก่อนว่าก่อนนอนเนี่ยเราทำอะไร ค่ะ หลายๆท่านหมอเชื่อว่าก่อนนอนขึ้นไปนอนปุ๊บ สังคมก้มหน้าอยู่ ถูกต้อง ค่ะ มันสิ่งทำให้เกิดอะไรรู้ไหมคะฮอร์โมนไม่หลั่ง โอ้โถค่ะ เพราะว่าอะไรฮอร์โมนเมลาโทนิน ค่ะ จะเป็นฮอร์โมนสำคัญเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีแสง ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังมีการช้อปปี้ลาซาด้าอยู่ หรือว่าอยู่ใน Facebook เนี่ยเมลาโทนินก็ยังไม่หลั่งสักทีนึง โอ้ค่ะ บางท่านค่ะกว่าจะนอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งละ ค่ะ ซึ่งเวลาทองของการหลั่งเมลาโทนินเอาจริงๆคือในช่วงเพิ่งจะเริ่มค่ำในช่วง ค่ะ ประมาณ4 ทุ่ม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำคือพยายามจัดเวลานอนให้เป็นเวลา ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ค่ะ 2. งดการใช้จอ ค่ะ งดการใช้มือถือ อันนี้สำคัญ อย่างน้อยๆ 1-2 ชั่วโมงก่อน ค่ะ ที่จะนอน ค่ะ ก่อนที่จะนอนจะเป็นช่วงเวลาที่เรารีแลกซ์ที่สุด ค่ะ อันนั้นคือสำคัญนี่คือทริคง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของการจัดบรรยากาศในการนอน ค่ะ ให้รู้สึกมีความครึ้มๆมึนๆไม่ได้มีแสงสว่างเข้ามา ค่ะ อุณหภูมิก็สำคัญ ค่ะ ที่จะทำยังไงให้เรานอนสบาย ค่ะ และนี่ก็จะเป็นเทคนิคนะคะที่กิฟใช้ดูแลนะคะ ตัวเองสำหรับเรื่องของการนอนต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งพิล่าค่ะในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์เอาจริงๆทุกวันนี้ปัญหาความเครียดสะสม ค่ะ ภาวะต่อมหมวกไตล้าเจอมากกว่าที่เราคิด ค่ะ หลายๆท่านอาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบเยอะนะคะ เอาจริงๆพอเราเริ่มตรวจเนี่ยเราจะพบว่าบางท่านเนี่ยมีฮอร์โมนเครียดเนี่ยสะสมค่อนข้างสูง โอ้ คราวนี้ ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดความไม่สมดุลของระบบฮอร์โมนของร่างกาย ก็จะมีปัญหาเรื่องของกินแล้วย่อยยาก มีปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ ค่ะ มีปัญหาเรื่องของผื่นคันโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ บางท่านหน้าตาผิวคล้ำไม่สดใส อันเนี้ยหลาย ๆ อย่างเอาจริง ๆ คืออาจจะเกิดจากอารมณ์ที่เกิดจากมีความเครียดสะสมเรื้อรัง ค่ะ คุณหมอขยายความให้กิ๊บเข้าใจนิดนึงได้ไหมคะว่า ความเครียดจริง ๆ แล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพแบบตรงไปตรงมาอย่างไร เอาจริง ๆ ความเครียดนี่เป็นเสมือนวายร้าย ไว้ร้าย ใช่ คือจะบอกว่าเขาส่งผลต่อทุกระบบของร่างกาย ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนฟื้นฟูตอนกลางคืน อ่า ลดฮอร์โมนตอนกลางคืน ค่ะ ใช่ไหมคะ หรือในเรื่องของการระบบเผาผลาญ หลาย ๆ ท่านก็จะบอกว่าพอเครียดแล้วก็จะไปลงที่การกิน โอ้เป็นพอ พอกินเสร็จปุ๊บ พอเครียดปุ๊บไปกินเสร็จแล้วก็กลับมาอ้วน ค่ะ อ้วนเสร็จเรื่องของอินซูลินต่างๆกลูคาก้อนต่างๆ ก็ทำงานได้ไม่ดี ค่ะ นอกจากนี้พอเครียดปุ๊บส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอีก ค่ะ ภูมิก็ตกบางท่านจะบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ติดเป็นเริม โอ้ ขึ้น ค่ะ มาได้อีก นอกจากนี้แล้วเรื่องของฮอร์โมนเพศ ค่ะ ก็จะลดลงความต้องการทางเพศ หรือฮอร์โมนต่างๆเนี่ยก็จะเรรวนไปทางร่างกายค่ะ โอ้ส่งผลเยอะเลย แล้วเราจะบริหารจัดการความเครียดตรงนี้อย่างไรดีคะ เอาจริงๆก็จะมีหลาย ๆ วิธี ค่ะ นะคะ วิธีง่ายๆ เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการฟังตัวเอง อยู่กับตัวเองค่ะ ตั้งสติ ค่ะ หลาย ๆ ท่านเลือกที่จะนั่งสมาธิ ค่ะ หลาย ๆ ท่านเลือกที่จะใช้วิธีการสวดมนต์ อ่า บางท่านหันไปออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้ ค่ะ หลาย ๆ ท่านเริ่มที่จะไปฝึกโยคะ ค่ะ หรือการทำพิลาทิส ค่ะ เหล่านี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการบริหารจิตใจ เรื่องของ mindfulness ค่ะ ที่สำคัญคือการที่มี social connection ค่ะ เราเชื่อว่าการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคน การที่เรามีเพื่อนช่วยในการพูดคุยในการระบายต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ฮอร์โมนความเครียดระดับความเครียดเนี่ยลดลงค่ะ โอ้ได้ความรู้นะคะ เรียกได้ว่าลึกแล้วก็หลากหลายมากๆนะคะ เพื่อให้เรามีสุขภาพทางอารมณ์ที่ดีต่อไปค่ะ แล้วก็เสาหลักสุดท้ายค่ะจะเป็นในเรื่องของสารเคมีต่างๆ ค่ะ อันนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะทราบอยู่แล้วเรื่องของไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เรื่องของบุหรี่เรื่องของแอลกอฮอล์หรือเรื่องของฝุ่นต่าง ค่ะ ๆ หรือแม้กระทั่งสารเคมีที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เครื่องปรุงต่างๆ หรือน้ำยาต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ ถ้าเป็นไปได้ก็เราจะใช้เป็นเรื่องของ natural ค่ะ มากกว่าค่ะ
เอาจริงๆอันเนี้ยถือว่าเป็น longevity 0 บาทนะ โอ้โห longevity 0 บาท ใช่ไหมคะหลังจากที่เรามาคุยกันในวันเนี้ย ค่ะ อันที่จริงมันเป็นเรื่องง่าย ค่ะ ๆในชีวิตที่ทุกคนทำได้ด้วยตัวเอง ค่ะ แล้วก็จะสามารถรักษาตัวเองเป็นหมอที่ดูแลตัวเองได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง โอ้โห ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากๆสำหรับเสาหลักเพื่อสุขภาพทั้ง 6 เสานะคะ หวังว่าทุกๆคนเนอะจะได้นำไปประยุกต์ใช้เพราะกิ๊บฟังแล้วกิ๊บรู้สึกว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัว ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่อง มัน ใกล้ คื ตั อ ว เรื่องที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้เอง ค่ะ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือก ค่ะ หยิบสิ่งที่ดีต่อตัวเรา ค่ะ เข้ามาในสุขภาพของเรานั่นเอง ค่ะ นับว่าเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ที่เราสามารถที่จะฝึกฝนเนอะในเรื่องของการดูแลตัวเอง แล้วก็เป็นวินัยในการดูแลชีวิตค่ะ ทุกมื้ออาหารทุกนาทีของการนอนและทุกความสัมพันธ์ที่คุณสร้างคือการสื่อสารโดยตรงระหว่างคุณกับร่างกายการเข้าใจใน6เสาหลักนี้ภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญจึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพและยั่งยืนเพราะการมีสุขภาพที่ดีไม่ได้จบลงที่ห้องตรวจแต่คือการก้าวเดินไปพร้อมกับคนที่เข้าใจเรานี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าหมอที่เราเชื่อใจการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีไม่ได้จบลงแค่รู้ว่าเราป่วยหรือไม่แต่โปรแกรมสมิติเวช Exclusive นี้คือจุดเริ่มต้นของการมีชุดข้อมูลความคิดเพื่อให้คุณหมอได้ทำหน้าที่เป็นคู่คิดช่วยออกแบบไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างยั่งยืนในทุกวันสุดท้ายแล้ว Lifestyle Medicine หรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตอาจไม่ใช่เพียงแค่ศาสตร์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดเท่านั้นแต่คือปรัชญาของการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและการมีสติที่จะดูแลรักษาของขวัญล้ำค่าที่สุดซึ่งก็คือร่างกายของเราเองที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีเชื่อมั่นว่าเมื่อเรามีคุณหมอที่เราเชื่อใจโรงพยาบาลจะไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับการรักษาในวันที่เจ็บป่วยอีกต่อไปแต่ที่นี่คือพาร์ทเนอร์สุขภาพที่จะเดินเคียงข้างคุณในทุกย่างก้าวคือบ้านหลังที่2ที่พร้อมออกแบบอนาคตที่แข็งแรงไปพร้อมกับคุณและคือความเชื่อมั่นที่จะคงอยู่ตลอดชีวิตขอบคุณที่ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบของคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับเรา